ทำไมพอถึงเวลาที่เราต้องออกกำลังกายเราถึงรู้สึกขี้เกียจที่จะออกหรือแม้กระทั่งเราจะเริ่มอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งเนี่ยครับผมทำไมเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยากอ่านเลยเราจะผลัดมันไปเรื่อยๆผลัดมันไปเรื่อยๆจนเกิดความรู้สึกขี้เกียจขึ้นมาทั้งที่เราก็รู้แก่ใจว่าสิ่งเหล่านี้มันดีต่อตัวเรานะครับแต่ทำไมเราถึงผลัดมันไปก่อนทำไมเราถึงรู้สึกขี้เกียจ ผมก็ได้ไปหา study แล้วก็ research ต่างๆนะครับเกี่ยวกับความขี้เกียจของเราแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามให้กับทุกคนนะครับว่าทำไมเราถึงขี้เกียจและก่อนอื่นเลยครับคำว่าขี้เกียจแล้วก็คำว่าผัดวันประกันพรุ่งหรือว่า procrastination มันเป็นความหมายที่แตกต่างกันแต่ว่าผลลัพธ์ออกมามันคือผลลัพธ์เดียวกันแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับผม procrastination หรือการ procrastinate คือผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นบ่อเกิดหรือว่าหนทางที่จะทำให้เราเกิดความขี้เกียจแต่ถ้าหากเราทำไปมันเรื่อยๆทุกวันนะครับผมมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเราแล้วทำไมเราถึงชอบ procrastinate นะครับผมเหตุผลแรกเลยก็คือเราขาดการยับยั้งชั่งใจครับผมโดยคุณเจมส์เคลียร์นะครับผมผู้เขียนหนังสือ Atomic Habits นะครับได้กล่าวไว้ว่าให้เราลองจินตนาการว่าเรามี2ตัวตนซึ่งตัวตนแรกก็คือเราในปัจจุบันและตัวตนที่2นั่นก็คือตัวเราในอนาคตนะครับโดยคุณเจมส์เคลียร์นะครับผมได้ให้ตัวอย่างก็คือการที่เราเนี่ยได้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ออกกำลังกายอย่างหนักกินอาหารที่มีประโยชน์ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่สิ่งเหล่านี้ที่เราทำเพื่อตัวเราในอนาคตแต่ตัวเราในปัจจุบันนี้โคตรที่จะเกลียดมันเลยโคตรที่จะเกลียดที่ต้องกินอาหารที่มันไม่อร่อยเกลียดที่จะต้องออกกำลังกายเหนื่อยใจเรานะตอนนี้อยากที่จะกินอาหารที่มันดีต่อใจซะเหลือเกินโดยที่ไม่สนใจเลยว่าถ้าเราไม่กินพวกอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมันจะทำให้เรามีหุ่นดีและมีสุขภาพที่ดีในอนาคตเพราะว่าทั้งหมดนี้เราตั้งเป้าหมายเพื่ออนาคตของเรานะครับสาเหตุต่อมานั่นก็คือการเลี้ยงดูจากทางครอบครัวถ้าพ่อแม่คนไหนปกป้องลูกมากเกินไปตามใจซะทุกอย่างจนถึงขั้นร้องไห้โวยวายเวลาที่ไม่ได้ของอะไรนะครับผมนั่นอาจจะทำให้เขาเป็นคนที่ผัดวันประกันพรุ่งได้เพราะมันมีแนวโน้มที่จะทำให้คนคนนี้พึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไปคิดว่าคนอื่นต้องหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นสิ่งของให้เขาต้องเป็นที่รักจากทุกคนเพราะว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้มันเลยส่งผลให้เขาคาดหวังสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาชีวิตเนี่ยมันง่ายซะเหลือเกินเพราะว่าเขาไม่ต้องพยายามที่จะทำอะไรเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆดีกว่าถึงแม้เวลาทำงานเขาก็จะทำงานเท่าที่จำเป็นแต่ก็ไม่ได้ใส่ความพยายามมันเข้าไปหรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการที่เราหวังเงินเดือนสูงๆหวังรางวัลที่ดีแต่เราไม่พยายามหรือไม่ลงแรงที่จะทำอะไรซึ่งทั้งสองอย่างเนี้ยมันสวนทางและตรงข้ามกันซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับสาเหตุที่3ก็คือสมัยเนี้ยมันมีสิ่งอื่นให้ทำที่มันนอกเหนือจากเป้าหมายของเราเนี่ยมันมีเยอะมากมายและใกล้ๆตัวเรานั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยครับผมหลายๆคนรวมถึงตัวผมเนี่ยคงเคยเป็นเวลาที่เราปิดมือถือลงปุ๊บแต่พอปิดได้สักพักเราจะรู้สึกว่าเราอยากจับมันขึ้นมามันมีอะไรรอเราอยู่ตรงนั้นเพราะเรารู้ว่าแดนสวรรค์ของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้มือแค่นิดเดียวเพียงแค่หยิบมันขึ้นมาแล้วก็เปิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเข้ามาหาที่ตัวเราหรือแม้กระทั่งการที่เราเล่นโซเชียลมีเดียไปเราเห็นเพื่อนหรือว่าคนดังเนี่ยใส่เสื้อตัวใหม่มันสวยซะเหลือเกินจากการที่เรานั่งดูมือถือเฉยๆเป็นการที่เราต้องไปหาดูเสื้อตัวนั้นหาในราคาหาดีลที่มันราคาที่ดีที่สุดจากนั่งเฉยๆเราก็เสียตังค์ซะงั้นนะครับพอสื่อมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมันก็สามารถสร้างความสะดวกสบายให้กับเราถึงที่พอมันเป็นแบบเนี้ยมันก็จะมีหนทางในการ procrastinate ได้มากขึ้นนั่นเองครับสาเหตุที่4นั่นก็คืออายุของเรานี่มันมีผลต่อความขี้เกียจของเรายังไงโดยคุณทิมพีเชลนะครับผมถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยคือคุณทิมเนี่ยเป็นนักวิจัยเรื่อง procrastination เขาได้อธิบายว่านี่อาจจะเกิดจากการพัฒนาสมองส่วน prefrontal cortex ซึ่งสมองส่วนนี้ครับทำหน้าที่ในการวางแผนตัดสินใจแล้วก็จดจ่อกับสิ่งต่างๆโดยที่สมองส่วนนี้มันยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่จนถึงช่วงอายุ 20โดยสมองส่วนนี้ครับมันจะช่วยในการควบคุมเรื่องการกระตุ้นทางอารมณ์
หรือ emotional impulse จึงไม่แปลกใจว่าทำไมคนที่อายุน้อยนะครับผมจะมีแนวโน้มที่จะ procrastinate ได้มากกว่าผู้ใหญ่อีกทั้งเขายังกล่าวว่าเด็กๆเนี่ยเลือกที่จะให้ความสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมที่มันสนุกและมีความสุขมากกว่าดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจครับที่เด็กเนี่ยจะให้ความสำคัญกับการบ้านได้ยากและสาเหตุสุดท้ายก็คือบุคลิกลักษณะนิสัยของแต่ละคนโดยคุณทิมได้บอกไว้ว่าลักษณะนิสัยของเราครับผมสามารถทำให้เราเป็นคนที่ขี้เกียจได้เช่นถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบวางแผนไม่มีระเบียบแบบแผนหรือแม้กระทั่งพวกที่เป็น perfectionist นะผมซึ่งคนเหล่านี้จะต้องเตรียมตัวก่อนจัดนู่นจัดนี่ให้ตรงกับตามมาตรฐานที่ตัวเองตั้งไว้จนสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำสักทีมันก็เลยส่งผลให้คนพวกนี้เป็นคนที่ขี้เกียจได้ง่ายขึ้นแล้วถ้าเราปล่อยตัวให้ตกหลุมกับดักแห่งความขี้เกียจบ่อยๆจนมันกลายเป็นนิสัยของเราเนี่ยเราจะต้องทำยังไงผมก็พอที่จะมีทางแก้ให้นะครับผมซึ่งอย่างแรกก็คือทำให้มันน้อยถ้าเราเริ่มที่จะทำงานอะไรสักอย่างก็ตามแล้วเราเห็นลิสต์ว่างานที่เราจะอยากทำเนี่ยมันเยอะเสียเหลือเกินมันอาจจะทำให้เราเกิดความท้อเกิดความขี้เกียจที่จะทำให้ตัดมันออกมาสักครึ่งนึงหรือว่าเอามาสัก3อย่างที่จะต้องทำในวันนั้นเลือกสิ่งที่มันที่สำคัญที่สุดหรือแม้กระทั่งเราอยากที่จะเริ่มอ่านหนังสือให้เราอ่านวันละ10 นาทีหรือว่าวันละหน้าก่อนก็ได้เล็กน้อยก็ยังดีแต่ถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่อ่านหนังสือตั้งแต่ทุนเดิมอยู่แล้วเราก็อาจจะฟังพอดแคสต์หรือว่าคลิปสั้นๆก่อนแล้วเราค่อยๆเริ่มอ่านหนังสือในอนาคตหรือว่าเริ่มจำนวนหน้าจำนวนเวลาในการอ่านของเราแบบนี้มันจะไม่ใช่การกดดันของตัวเองนะฮะเราก็จะทำมันได้นานขึ้นวิธีที่2ก็คือเลือกสิ่งที่จะทำให้มันเฉพาะเจาะจงสมมุติว่าเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองแต่ว่าในเรื่องการพัฒนาตัวเองเนี่ยมันมีหลายด้านเสียเหลือเกินเราก็เลือกจากสิ่งที่เราสนใจณตอนนั้นอย่างเช่นฉันอยากที่จะลดน้ำหนักหรืออยากจะมีสุขภาพที่ดีเราอาจจะซื้อหนังสือเปิดคลิปหาข้อมูลเกี่ยวกับการออกกำลังกายโภชนาการว่าเราควรกินอาหารประเภทไหนเราควรที่จะออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์ออกยังไงไม่ให้เราเจ็บหรือถ้าคุณสนใจเรื่อง habitก็คือการที่ทำให้มันเป็นนิสัยกิจวัตรประจำวันของเราเราก็หาซื้อหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเรื่อง Atomic Habits แล้วก็ The Power of Habits ก็ได้นะครับวิธีที่3คือทำให้มันเป็นเรื่องสนุกเรามักจะทำอะไรซ้ำๆถ้าเรารู้สึกว่าทำแล้วมันสนุกและเรามีความสุขอย่างเช่นการออกกำลังกายถ้าเราออกกำลังกายเฉยๆเราอาจจะรู้สึกเบื่อเราอาจจะเสริมอะไรลงไปอย่างเช่นเปิดplaylist เพลงที่เราชอบหรือว่าหนังสือ audio book ฟังมันในขณะที่เราออกกำลังกายแล้วก็คิดซิว่าณเวลานั้นเป็นเวลาที่ฉันจะได้ความรู้ในเรื่องที่ฉันอยากจะรู้ฉันจะได้พัฒนาตัวเองได้ทั้งด้านกำลังกายแล้วก็สภาพจิตใจของเราและถ้าเป็นเรื่องการทำงานแล้วก็อ่านหนังสือเนี่ยเราอาจจะเปิดเพลง background คลอไปด้วยก็เสริมได้วิธีที่4คือให้มีสติกับมันมากขึ้นนั่นก็คือการเฝ้าดูความคิดของเราเพราะว่าการที่เราจะ procrastinate เนี่ยมักจะเกิดจากนิสัยของเราไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนงานที่จะทำออกไปก่อนหรือการที่เรา react หรือตอบสนองต่อสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกกังวลใจการฝึกสติให้เราอยู่กับปัจจุบันและอยู่กับงานที่เราจะทำณตอนนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญและวิธีสุดท้ายก็คืออย่ากดดันตัวเองมากเกินไปพอเรากดดันตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่เราด่าทอตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราโกรธแล้วมันก็จะมีแนวโน้มที่จะทำให้เราจะ procrastinate ได้มากขึ้นโดยได้มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งของคุณทิมฟิชเชลแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะครับผมเขาได้ศึกษาเกี่ยวกับนักเรียนที่ procrastinate ก่อนที่จะสอบโดยผลก็คือนักเรียนที่ไม่โกรธแล้วให้อภัยตัวเองนะครับผมมีแนวโน้มที่จะ procrastinate ในการสอบครั้งถัดไปเนี่ยน้อยลงกล่าวคือการที่เราให้อภัยตัวเองเราจะก้าวข้ามพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมและเบี่ยงเบนความสนใจไปในพฤติกรรมที่เหมาะสมมากกว่าเพราะการที่เราจมอยู่กับความคิดแย่ๆนี่ครับมันจะเป็นการเพิ่มความคิดด้านลบของเราและมันก็เพิ่มโอกาสให้เรา procrastinate ได้มากขึ้นดังนั้นครับคุณทิมเขาก็ให้คำแนะนำไว้ว่าให้เราโฟกัสที่ progress หรือว่ากระบวนการที่เราทำแต่อย่าลืมว่าไอ้การ procrastinate แล้วก็ความ
ความขี้เกียจเนี่ยมันสามารถกลับคืนมาได้เหมือนกันดังนั้นควรที่จะต้องระมัดระวังเรื่องการ procrastinate ให้มากขึ้นจดจ่อกับงานที่ทำให้มากที่สุดครับสรุปเลยก็คือความขี้เกียจของเราเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราครับผมมันสามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรายังเป็นเด็กจากการเลี้ยงดูจากทางครอบครัวแล้วยิ่งสมัยนี้มันมีสื่อต่างๆที่มันสามารถเข้ามาง่ายและคุณคิดภาพดูว่าถ้าเด็กที่อายุน้อยเนี่ยแล้วสื่อมันเข้ามาง่ายเด็กสมัยนี้มันเข้าถึงสื่อได้ง่ายขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็ส่งผลให้เด็กเนี่ยมันเกิดความ procrastinate หรือว่าเกิดความขี้เกียจได้ง่ายมากขึ้นกว่าสมัยก่อนขนาดตัวเราที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยหลายครั้งเราก็ยังตกหลุมเกี่ยวกับความขี้เกียจของการ procrastinate เนี่ยได้ง่ายเลยก็พอมันง่ายอย่างเงี้ยการยับยั้งชั่งใจของเราเนี่ยมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกแล้วถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังจนจบสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ